예, 사우디캅. 히브리서 10장 35절 한 절 보겠습니다. ครับเดี๋ยวจะขอดูในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่10ข้อที่35ข้อ1นะครับ 35절 한 절 읽어 주세요. ครับเดี๋ยวจะอ่านในข้อที่35ข้อเดียวนะครับผมฮีบรูบทที่10ข้อที่35ครับเหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่านซึ่งจะได้รับบรรเดชอันยิ่งใหญ่ 하나님이 우리에게 성경 말씀을 주셨습니다. พระเจ้าทรงได้ให้พระคำกับเราครับ 우리 마음이 때로 지쳐 있고 힘들어 있을 때 이 말씀이 내 마음에 들어와서 새 힘을 주시죠. บางทีเมื่อตอนที่จิตใจของเราล้านะครับพระคำก็ได้เข้ามาและให้กำลังใหม่กับเราครับ 하나님이 사람을 강하게 지었지 아니하시고 약하게 또 많은 부족하게 이렇게 사람을 지으셨어요. พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ไม่ได้ให้แข็งแรงแต่ว่าให้อ่อนแอและบกพร่องครับ 그것은 하나님으로 말미암아 온전케 하시려고 그렇게 하셨죠. นั่นก็เพราะว่าอยากจะให้สมบูรณ์โดยพระเจ้าครับ 종종 우리가 마음에서 하나님을 바라보지 못할 때 내 자신을 바라보게 됩니다. แต่หลายๆครั้งครับเมื่อตอนที่เราไม่ได้มองพระเจ้าก็จะมองดูที่ตัวเองครับ 근데 우리 자신을 바라보는 순간 즉시 우리는 실망하고 또 이렇게 마음에 어두움이 밀려오기도 하죠. แต่ในทันทีที่เรามองตัวเองก็จะสิ้นหวังผิดหวังและมีความมืดเข้ามาครับ 저는 1990년 이제 목회자로 전도자로 삶을 시작했습니다. ผมได้เริ่มต้นเป็นผู้เผยแพร่ตั้งแต่ปี 1990 ครับ 이렇게 교회 안에서 많은 은혜를 입으면서 이렇게 살아왔는데요. ได้ใช้ชีวิตโดยที่ได้รับพระคุณที่มากมายในคริสตจักร 어느 날 저희 부부 마음 속에 야 우리가 더 이상 목회를 할 수 있을까 하는 그런 이제 마음의 한계가 온 적이 있었어요. วันหนึ่งครับเคยมีขีดจำกัดเข้ามาในใจกับคู่สามีภรรยาเราว่าเราจะทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆได้หรือไม่ 특히 제 아내는 몸도 마음도 이제는 너무 힘들고 지쳐서 나는 목회자로는 더 이상 안 될 것 같아 하고 그렇게 생각을 했었어요. โดยเฉพาะภรรยาของผมเนี่ยคือทั้งกายทั้งใจเนี่ยคือป่วยแล้วก็เหนื่อยด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเป็นผู้รับใช้ต่อไปได้ 하루는 제 아내가 저에게 진지하게 아주 심각하게 이야기했습니다. 여보, 당신은 계속 사역을 할 거지? ครั้งหนึ่งครับภรรยาได้มาพูดกับผมอย่างจริงจังมากครับว่าคุณจะเป็นผู้เผยแพร่ต่อไปใช่ไหม 나는 이제 여기까지인 것 같아. แต่ฉันเนี่ยคงจะได้เท่านี้ 그러면서 제 아내가 하는 말이 당신은 당신 길을 가고 나는 내 길을 가야 될 것 같아. และภรรยาผมก็พูดว่างั้นคุณก็ไปทางของคุณและฉันก็คงจะต้องไปทางของฉัน 상당히 이렇게 뭐 고상하게 이야기를 하지만 쉽게 말하면 우리 헤어지자 그 소리였어요. พูดแบบดีมากเลยใช่ไหมครับแต่พูดง่ายๆว่าเราเลิกกันเถอะถูกไหมครับ 그러면서 제 아내가 나에게 이야기하길 당신 복음을 선택할 거야 나를 선택할 거야 그러더라고. แล้วภรรยาก็ได้พูดกับผมว่าคุณจะเลือกข่าวประเสริฐหรือคุณจะเลือกฉัน 여러분 그러면 이제 복음 전도자가 뭐라고 이야기를 하는 게 마땅한가요? เมื่อตอนนั้นผู้ที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐจะต้องพูดว่าอะไรถึงจะถูกต้องครับ 근데 제가 뭐라고 이야기했냐면 แต่ผมได้ตอบว่า 여보 나는 당신을 선택할 거야 그랬어요. ผมได้ตอบว่าผมเนี่ยจะเลือกคุณ 제 아내가 굉장히 이렇게 심각한 표정으로 얘기를 하다가 제가 그렇게 얘기를 하니까 막 웃더라고요. จากที่ภรรยาผมเนี่ยกำลังพูดกับผมด้วยหน้าตาที่เคร่งเครียดมากตอนพอผมตอบอย่างนี้เนี่ยภรรยาผมก็หัวเราะครับ 제가 뭐 복음을 선택하고 난 너를 버릴 거야 그렇게 해서 뭐 내 아내가 기분 좋을 게 없잖아요. เพราะถึงแม้ผมจะตอบไปว่าเนี่ยผมจะเลือกข่าวประเสริฐและผมจะทิ้งคุณมันก็ไม่ภรรยาผมก็คงไม่ได้อารมณ์ดีขึ้นถูกไหมครับ 그리고 내 아내 없이 나 혼자 복음을
위에 살아갈 수 있는 그것도 아무리 생각해봐도 그건 못하겠더라고요. แล้วไม่ว่าผมจะคิดยังไงครับว่าผมเนี่ยจะต้องรับเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปโดยที่ไม่มีภรรยาเนี่ยรู้สึกว่าคงไม่ได้ครับ 어쨌든 우린 그렇게 심각한 상태에서 겨울 캠프에 올라갔습니다. ยังไงก็ตามครับพวกเราก็อยู่ในสภาพที่มันซีเรียสมากแบบนี้ครับแล้วเข้าไปร่วมแคมป์ในช่วงฤดูหนาว 제 아내가 이야기하기를 이번 수양의 캠프가 이제 마지막이라고 이야기하더라고요. ภรรยาผมก็พูดว่าคืองานฤดูหนาวครั้งนี้เป็นงานสุดท้าย 저는 이제 그 수양회에서 아주 중요한 파트를 맡아서 이렇게 하고 있었는데요. ในงานอบรมนั้นเนี่ยคือผมก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญมากและกำลังทำอยู่ครับ 계속 이제 내 아내 문제를 생각하면 내 마음이 이제 막 눌리고 답답했어요. แต่พอนึกถึงเรื่องของภรรยาทีไรเนี่ยคือมันรู้สึกมันเหมือนกดจิตใจของผมและอึดอัดมากครับ 그래 한 날은 큰 마음을 먹고 제가 박옥선 목사님을 찾아갔습니다. วันหนึ่งครับผมก็ตัดสินใจครั้งใหญ่เลยครับแล้วไปหาอาจารย์พระอกสูครับ 목사님 상의드릴 게 있습니다. อาจารย์ครับอาจารย์ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ 이게 무슨 일인데 มีอะไรหรอ 끝에 이제 제 아내 문제를 다 이야기를 드렸어요. ผมก็เล่าถึงปัญหาของภรรยาให้อาจารย์ฟังทุกอย่างครับ 그리고는 이제 지나갔는데 แล้วก็ได้ผ่านไปครับ 그 다음 날 이렇게 방송을 통해서 저를 목사님이 찾으신다는 거예요. แล้ววันถัดมาครับก็มีประกาศครับประกาศว่าคืออาจารย์เนี่ยหาตัวผม 제가 이제 급하게 이제 사택으로 막 뛰어내려갔는데 ผมก็เลยรีบวิ่งไปเข้าไปในห้องโถงที่อาจารย์อยู่ 목사님이 제 아내를 앉혀놓고 성경 말씀으로 계속 교제하고 계신 모습을 봤어요. ผมได้เห็นอาจารย์เนี่ยนั่งอยู่กับภรรยาของผมแล้วกำลังสอนพระคำกับภรรยาของผมอยู่ครับ 알고 보니까 그 전날부터 목사님은 제 아내를 불러서 계속 이제 신앙 상담으로 제 아내를 인도해주고 계셨어요. พอมารู้อีกทีนึงเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์เรียกภรรยาผมตั้งแต่วันก่อนวันนั้นแล้วครับแล้วก็สามัคคีธรรมแล้วคุยเรื่องพระคำกับภรรยาผมเรื่อยๆครับ 근데 목사님이 김자매 사역은 하나님의 은혜로 하는 거야. แล้วอาจารย์ก็พูดว่านี่ซิสเตอร์คิมการใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยใช้ชีวิตการรับใช้พระเจ้าเนี่ยรับใช้พระเจ้าด้วยพระคุณ 그 사역은 하는데 갑자기 제 아내가 사역이라는 말 듣고 싶지도 않아요. แล้วอาจารย์ก็พูดว่าการรับใช้พระเจ้าอยู่ที่ภรรยาผมก็ร้องขึ้นมาโอ้ไม่อยากจะฟังคำว่ารับใช้พระเจ้าอีกต่อไปแล้ว 그래 목사님 그러면 사역 말고 신앙 อาจารย์ก็เลยบอกโอเคไม่รับใช้พระเจ้าก็ได้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 그리고 목사님이 제 아내 머리에 손을 얹고 기도해 주셨어요. แล้วอาจารย์ก็วางมือบนหัวภรรยาผมและอธิษฐานครับ 그리고 또 목사님이 쭉 교제하시다가 신앙이 은혜인 것처럼 사역도 똑같은 거야. แล้วอาจารย์ก็สามัคคีธรรมไปสักพักหนึ่งแล้วก็พูดว่ามันเหมือนกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณการรับใช้พระเจ้าก็เป็นพระคุณแบบนี้ 사역! โอ้ยรับใช้พระเจ้า 그리고 목사님이 다시 기도해 주신 거예요. แล้วอาจารย์ก็โอเคแล้วอธิษฐานอีกรอบหนึ่งครับ 목사님이 제 아내하고 상담하시면서 3번을 안수 기도를 해 주셨어요. ในระหว่างที่อาจารย์สามัคคีธรรมกับภรรยาผมเนี่ยวางมืออธิษฐาน3รอบ 그 사역이라는 사자가 나올 때마다 제 아내는 팍 떠는 거예요. ทุกครั้งที่มีคำว่ารับใช้พระเจ้าออกมาจากปากของอาจารย์ปุ๊บตัวสั่นทันทีเลยครับ 목사님이 자꾸 안수 기도해 주시니까 나중에는 내가 귀신 들렸나 왜 자꾸 안수하시지? พออาจารย์วางมืออธิษฐานเรื่อยๆก็รู้สึกในใจว่าฉันถูกผีเข้าสิงเราทำไมอาจารย์อธิษฐานให้กับฉันเรื่อยๆ 아무튼 그날 이렇게 목사님은 제 아내를 아주 달래면서 진지하게 이렇게 말씀을 전해 주셨는데 목사님은 굉장히 평온해 하셨어요. ยังไงก็ตามครับวันนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยเหมือนกับประมาณปลอบไปแล้วก็คุยไปแล้วก็คุยอย่างจริงจังไปในแบบสภาพแบบนี้เนี่ย 교제를 마치시면서 이제 목사님이 자네들 그렇게 계속 교제하면서 이렇게 마음을 나누게 แล้วหลังจากที่อาจารย์คุยเสร็จอาจารย์ก็พูดว่าพวกเธอเนี่ยก็สามัคคีธรรมกันเรื่อยๆแล้วแบ่งปันจิตใจ 정말 กันนะ 저는 뭐 어떻게 제 아내하고 이 문제를 풀어나가야 될지 잘 몰랐어요. ผมไม่รู้เลยครับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กับภรรยาผมยังไงครับ 집으로 가는 차 안에서 나도 말이 없었고 제 아내도
아무 말이 없었어요. ระหว่างที่กำลังนั่งรถกลับไปที่บ้านเนี่ยผมเองก็ไม่ได้พูดอะไรและภรรยาก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนกันครับ 그렇게 이제 한참을 가다가 제가 한마디 했어요. 여보, 목사님과 상담을 나눴는데 좀 어때? แล้วไปได้สักพักใหญ่ครับแล้วผมก็เปิดปากพูดออกไปครับว่าคุณคุยกับอาจารย์แล้วเป็นยังไงบ้าง 아, 나는 목사님께도 이제 다 말씀드렸고 이제 집에 가면 나는 짐을 싸서 내 고향으로 돌아갈 거야. อ๋อฉันเนี่ยก็บอกกับอาจารย์ไปทั้งหมดแล้วและถ้าฉันกลับบ้านไปก็จะเก็บข้าวของกลับไปที่บ้านเกิด 아, 정말 내가 어떻게 해야 될 줄을 몰랐고 진짜 마음이 저도 이제 막 어려워지기 시작을 했어요. ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับและจิตใจของผมก็เริ่มรู้สึกลำบากไปด้วยครับ 야, 이제 내가 이게 사역자로서의 삶이 여기서 끝나나? อ๋อชีวิตที่เป็นผู้รับใช้คงจบตรงนี้หรือเปล่า 아, 정말 너무너무 이제 마음이 어려웠고 저도 이제 막 고통스러웠어요. จิตใจก็ยากลำบากมากและจิตใจของผมเองก็ทุกข์มากด้วยครับ 근데 거의 집에 이제 가까이 왔을 때였는데 แล้วกำลังจะขับรถใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ 제 아내가 잠깐 차 좀 세워보라고 물건을 좀 사야 할 게 있다고 그랬어요. ภรรยาของผมก็บอกว่าเดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่งมีอะไรจะต้องซื้อ 저 혼자 차에 남아서 아, 이 일을 어떻게 하면 좋아 하고 이렇게 고민을 하고 있었는데 แล้วผมก็นั่งอยู่ในรถคนเดียวแล้วกำลังคิดกังวลว่าจะทำไงกับเรื่องนี้ดี 근데 그 순간 내 마음속에 아주 조용하게 말씀 하나가 떠오르는 거예요. ในช่วงเวลานั้นเนี่ยอยู่ดีก็นึกถึงพระคำข้อหนึ่งขึ้นมาครับ 담대하라. จงกล้าหาญเถอะ 담대하라. จงกล้าหาญเถอะ 종그라한트. จงกล้าหาญเถอะ 야, 이 담대하라. 성경에 그렇지. 성경에 하나님이 우리에게 담대하라고 하신 말씀이 많지. ใช่เนาะในพระคัมภีร์มีคำว่าให้พวกเรากล้าหาญเนี่ยเยอะแยะมากมายในพระคัมภีร์ 근데 어디 있었더라 하고 이제 찾다 보니까 히브리서 10장 35절이 탁 찾아진 거예요. แล้วก็หาว่ามันอยู่ตรงไหนนะแล้วไปเจอในฮิบรูบทที่10ข้อที่35นี้ 저는 그날 차 안에서 이 성경을 찾아서 읽고 또 읽었어요. ในวันนั้นครับผมได้หาพระคำบทนี้แล้วอ่านแล้วก็อ่านอีกครับ 자, 그러므로 너희 담대함을 버리지 말라. 이것이 큰 상을 얻느니라. เหตุฉะนั้นขออย่าละทิ้งความไว้วางใจของท่านซึ่งจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ 근데 그날 이 말씀이 굉장히 새로운 의미로 내 마음에 와닿았어요. ในวันนั้นพระคำข้อนี้เนี่ยได้เข้ามาในใจของผมเป็นเหมือนความหมายใหม่ในจิตใจครับ 제가 신앙생활 하면서 말은 할 수 없었지만 내 마음에 늘 좀 이렇게 의문이 하나 있었어요. เมื่อตอนที่ผมใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งครับที่ไม่สามารถพูดออกไปได้ก็จริงแต่มันมีสิ่งที่สงสัยอยู่ในใจครับ 저는 18살 때 구원을 받고 그때부터 교회 안에 있었는데요. ผมได้รับการชำระบาปตอนอายุ18ปีแล้วมาอยู่ที่โบสถ์ในโบสถ์มาเรื่อยๆครับ 야, 그동안 내가 얼마나 많은 말씀을 들었나. แล้วผมได้ฟังพระคำที่เยอะแยะมากมายขนาดไหน 또 말씀을 읽기도 하고 직접 말씀을 전하기도 했는데 ทั้งอ่านพระคำและทั้งสอนด้วย 근데 어떤 문제나 어려움이 딱 내게 닥쳐오면 저는 여전히 어려워하고 힘들어하는 나를 봤어요. แต่เมื่อเกิดความยากลำบากหรือปัญหาขึ้นเนี่ยก็จะเห็นตัวผมที่รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งนั้นอยู่ตลอดครับ 야, 내가 그렇게 많은 말씀을 들었는데 왜 나는 여전히 이렇게 나약하지? ทั้งที่ผมฟังพระคำมาเยอะขนาดนั้นแต่ทำไมตัวผมยังอ่อนแออยู่แบบนี้กันแน่นะ 아, 정말 수많은 말씀을 들었지만 여전히 내가 내 자신 속에 이렇게 헤매이는 나를 보면서 야, 이거 뭐가 문제지? 늘 그런 좀 의문이 있었어요. พอมองเห็นตัวเองทุกครั้งของตัวเองที่มันหลงทางแล้วกำลังเหนื่อยแบบนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าผมมีปัญหาอะไรกันแน่ 저는 말씀을 많이 들었는데 왜 이러지? 이랬거든요. ผมคิดอย่างนี้ครับผมฟังพระคำเยอะมากแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ 근데 그날 하나님은 나에게 그러셨어요. 너희 담대함을 버리지 말라. แต่วันนั้นพระเจ้าได้พูดอย่างนี้ครับว่าอย่าละทิ้งความไว้วางใจของท่าน 버리지 말라. อย่าละทิ้ง 지금 하나님이 나에게 버리지 말라고 하시네? อ้าวพระเจ้าบอกกับผมอยู่ว่าอย่าละทิ้ง 그때 저는 알게 되었어요. 내가 수많은 말씀을 들은 사람이 아니고
정말 많은 말씀을 버리고 살아왔다는 것을 알았어요. วันนั้นผมได้รู้ครับว่าอ๋อผมไม่ได้เป็นคนที่ฟังพระคำที่มากมายแต่เป็นคนที่ทิ้งพระคำที่มาก 야, มาย 내가 많은 말씀을 들었는데 왜 나는 여전히 두려워하지? 왜 여전히 염려하지? ทำไมผมฟังพระคำที่มากมายทำไมผมยังกลัวอยู่ยังทำไมยังกังวลอยู่ 근데 말씀을 나는 수없이 버렸다는 것을 몰랐어요. แต่ผมไม่เคยรู้ตัวว่าผมได้ทิ้งพระคำที่มากมายครับ 근데 그날 하나님은 나에게 이야기하셨어요. 버리지 마. แต่วันนั้นพระเจ้าได้บอกกับผมครับอย่าทิ้งนะ 자, 담대함을 버리지 말라는 말씀은 다시 말하면 내게 담대함을 주셨다는 이야기잖아요. คำว่าอย่าละทิ้งความกล้าหมายความว่าพระเจ้าได้ให้ความกล้ากับผมแล้วครับ 자, 이것이 큰 상을 얻느니라. แล้วได้บอกว่าซึ่งจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ 아, 하나님 나에게 담대함 주셨구나. อ๋อพระเจ้าได้ให้ความกล้ากับผมแล้ว 저 어떤 문제도 정말 넘어갈 수 있는 담대함을 주셨구나. ได้ให้ความกล้าที่จะก้าวข้ามปัญหาอะไรก็ตาม 하나님이 이거 버리지 말라고 하셨어. พระเจ้าบอกว่าอย่าทิ้งสิ่งนี้ 큰 상을 얻는데 แล้วจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ด้วย 그날 너무 감사하게도 정말 제 마음에 하나님이 담대함을 주셨어요. สิ่งที่ขอบคุณมากในวันนั้นก็คือพระเจ้าได้ให้ความกล้ากับผมครับ 내 아내가 다시 차 안으로 들어왔어요. ภรรยาของผมก็กลับมาและขึ้นรถครับ 근데 신기한 일이 일어났어요. มีเรื่องที่อัศจรรย์เกิดขึ้นครับ 여전히 제 아내는 얼굴이 막 근심 속에 쌓여 있었고 ใบหน้าของภรรยาผมยังเหมือนเดิมครับอยู่ในความกังวล 조금도 자기 생각을 바꾸려고 하지 않았어요. แล้วไม่คิดแม้แต่จะเปลี่ยนใจของตัวเอง 그런데 แต่ว่า 내 마음에서 아무 문제가 안 되는 거예요. จิตใจของผมไม่เป็นปัญหาอะไรเลยครับ 조금 전까지는 어떻게 하지 그랬는데 จนก่อนหน้านี้ยังรู้สึกว่าทำยังไงดี 신기한 건 여전히 제 안에는 어두웠고 문제 속에 있었지만 내 마음에서는 아무렇지도 않은 거예요. แต่สิ่งที่อัศจรรย์มากก็คือภรรยาของผมยังเป็นปัญหานะครับแต่จิตใจของผมไม่เป็นปัญหาอะไรเลยครับ 집으로 돌아와서 박옥수 목사님에게 바로 전화를 했어요. พอกลับมาถึงบ้านโทรไปหาอาจารย์พาร์คทันทีครับ 목사님, 저는 제 아내가 문제인 줄 알았습니다. อาจารย์ครับผมเคยคิดว่าภรรยาผมเป็นปั 근데 ญหา 방금 하나님 나에게 이 말씀을 주셨어요. 담대함을 주셨어요. แต่เมื่อสักครู่นี้พระเจ้าได้ให้พระคำนี้กับผมคำให้ความกล้ากับผมครับ 알고 보니까 내 아내가 문제가 아니라 내가 말씀 없이 살았던 게 문제였어요. แต่ผมมารู้ตัวว่าภรรยาไม่ได้เป็นปัญหาแต่ผมได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีพระคำนี้คือปัญหาครับ 목사님이 그래 고맙다 심영재 그래 그러면 됐어. แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอ๋อใช่บัตเตอร์ชิมโอ้ยขอบคุณมากเลยแค่นั้นแหละได้แล้ว 그렇게 이제 목사님과 아주 편하게 대화를 하게 되었어요. แล้วได้คุยกับอาจารย์แบบสบายมากเลยครับ 그리고 이제 그 다음 날이 됐는데 แล้วถึงวันถัดมา 제가 이제 알기로 박옥수 목사님은 이제 주일 예배를 마치고 나면 미국 전도 여행을 가신다는 걸 제가 알고 있었어요. เท่าที่ผมรู้ก็คือหลังจากที่อาจารย์สอนพระคำช่วงเช้าวันอาทิตย์เสร็จเนี่ยจะเดินทางไปที่อเมริกาค 첫 รับ 번째가 로스앤젤레스 수양회, งานแรกคืองานอบรมที่ลอสแอนเจลิส 멕시코 수양회, และต่อมาก็จะเป็นงานอบรมที่เม็กซิโก 그리고 이제 다시 뉴욕으로 오셔서 수양회 하시고 และกลับมาที่นิวยอร์กและจัดงานอบรม 그 뒤에 IT 도미니카까지 갔다가 오시는 다시 미국으로 오시는 일정이었어요. แล้วไปถึงที่เฮติแล้วก็ไปถึงโดมินิกันแล้วก็กลับมาเป็นการเดินทางแบบนั้น 근데 ครับ 제가 이제 기도를 하는데 목사님의 그 전도 여행 일정에 우리 부부가 따라가면 살겠다 그 마음이 드는 거예요. แล้วผมก็กำลังอธิษฐานอยู่และอยู่ดีก็มีเกิดจิตใจขึ้นว่าถ้าพวกเราคู่สามีภรรยาตามอาจารย์เดินทางไปพร้อมกับอาจารย์ พวกเราจะรอดแน่ 여러분 사실 저는 이제 목사님께 이런 이야기 자유롭게 잘 전화를 못하는 사람이었거든요. ความจริงผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถพูดเรื่องพวกนี้กับอาจารย์ได้อย่างอิสระครับ 근데 목사님에게 또 전화했어요. แต่ก็โทรไปหาอาจารย์อีกครับ 저 목사님 미국 전도 여행 가시죠? อาจารย์ครับไปเดินทางไปอเมริกาใช่ไหมครับ 목사님 제가 목사님께 좀 부탁을 드리고 싶습니다. อาจารย์ครับมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอร้องกับอาจารย์ครับ 이번 목사님 전도 여행길에 저희 부부가 같이 가면 좋겠습니다. 허락해 주세요. คู่สามีภรรยาเราขอร่วมเดินทางไปกับอาจารย์ได้ไหมครับ 근데 목사님 굉장히 기뻐하셨어요. นั้นอาจารย์ดีใจมากครับ 그래 오게
โอ้ยดีเลยมาเลย 자네는 준비를 해야 될 테니까 일주일 뒤에 뉴욕으로 오게. 나는 먼저 갈게. แต่เธอก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมงั้นอาทิตย์หน้ามาที่นิวยอร์กเลยก็แล้วกันเดี๋ยวฉันไปก่อน 목사님 정말 감사합니다. ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ 그 주일날 이제 제가 말씀을 전하면서 제가 이제 뉴욕에 가야 되는 이 광고를 해야 되잖아요. แล้ววันอาทิตย์ผมสอนพระคำก็ต้องประกาศใช่ไหมครับว่าผมต้องไปที่นิวยอร์ก 사실 마음은 힘들고 어려워도 설교하면서 힘듭니다. 우리 시험 들었습니다. 이런 말은 못 하잖아요, 성도들에게. ถึงแม้ว่าจิตใจยากลำบากถูกทดลอง แต่จะเทศนาธรรมและพูดกับสมาชิกไม่ได้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้จิตใจของผมถูกทดลองและเหนื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 그래 뭐 말씀을 전하면서 막 믿음에 관한 얘기를 하고 이야기하지만 속에서는 막 이제 좀 마음이 막 좀 이렇게 또 복잡한 마음도 있었어요. ตอนที่เทศนาธรรมในวันนั้นเองเนี่ยก็มีจิตใจที่รู้สึกซับซ้อนแล้วก็รู้สึกเหนื่อยก็จริงแต่ก็สอนไปอย่างมีกำลังแล้วก็พูดถึงเรื่องความเชื่อครับ 그리고 이제 솔직하게 이제 그 광고를 했어요. แล้วตอนหลังก็ประกาศไปด้วยความจริงครับ 저 사실 우리가 미국 뉴욕 수양에 갑자기 가게 되었습니다. ได้บอกไปว่าอ๋อเราได้ไปงานอบรมที่นิวยอร์กกระทันหัน 저희 부부가 좀 이렇게 시험 들었거든요. เพราะว่าคู่สามีภรรยาของเราเนี่ยถูกทดลอง 우리가 더 이상 사역을 할 수 없을 정도로 마음이 많이 어려워졌었습니다. ตอนนี้จิตใจของเราเนี่ยยากลำบากมากจนเป็นผู้รับใช้ต่อไปไม่ไห 근데 ว 이제 이런 이야기를 하면 이제 내심 형제자매들이 깜짝 놀랄 줄 알았어요. แต่ผมเคยคิดว่าถ้าผมพูดเรื่องนี้ไปพวกเบอร์ซิสเตอร์จะตกใจครับ 우리 목사님이 왜 저러지? 시험 들었나? 왜 저러지? เอาอาจารย์ของเราเป็นอะไรเหรอถูกทดลองเหรอไปมีอะไรเหรอ 근데 아무도 안 놀라는 거예요. แต่พอผมพูดไปวันนั้นไม่มีใครตกใจเลยครับ 그리고 다들 다 알고 있었다는 것이에요. และทุกคนเนี่ยทำอย่างนี้ครับเหมือนทุกคนรู้กันหมดครับ 여러분 요즘은 정보 사회잖아요. คือสมัยนี้เป็นสังคมการสื่อสารหรือข้อมูลถูกไหมครับ 이미 형제자매들이 다 알고 있었어. คือเบอร์ซิสเตอร์รู้กันหมดอยู่แล้วครับ 야, 김자매 너만 알고 있어. 우리 사모님 시험 들었대. นี่ซิสเตอร์คิมเธอรู้คนเดียวนะสามีของเราถูกทดลอง 우리 사모님 사역 안 하겠다고 그랬대. สามีเราพูดว่าจะไม่เป็นผู้เผยแพร่ต่อไปแล้ว 그리고 우리 목사님은 따라간다고 그랬대. และอาจารย์ของเราบอกจะตามสามีไป 목사님은 복음을 선택 안 하고 사모님을 선택한다고 그랬대. อาจารย์บอกว่าจะไม่เลือกข่าวประเสริฐบอกว่าจะตามสามีไป 또 이제 김자매는 이자매 너만 알고 있어. และซิสเตอร์คิมก็จะไปบอกอีกครับอ๋อนี่ซิสเตอร์ลีเธอรู้คนเดียวนะ 그래 이미 성도들이 다 알고 있는 거예요. จนสมาชิกทุกคนรู้กันหมดครับ 그러니까 내가 이제 믿음의 얘기를 할 때 설교를 하는데 다 앉아가지고 이랬겠죠. เพราะฉะนั้นตอนที่ผมสอนพระคำโดยที่พูดถึงเรื่องความเชื่อทุกคนคงจะมองผมในลักษณะแบบนี้ครับ 이미 다 알고 있는 거예요. เพราะทุกคนรู้กันหมดครับ 이제 예배를 마치고 내려왔는데 พอสอนพระคำเสร็จน้ำสการจบลงไป 저희 형제자매들이 한 명씩 오더니 목사님 이번에 가서 교재 잘 받고 오세요. เบอร์ซิสเตอร์ก็เข้ามาหาผมทีละคนแล้วก็บอกกับผมว่าอาจารย์ไปครั้งนี้แล้วไปสถานพิธรรมกลับมาดีๆนะครับ 목사님 마음 바꾸고 오세요. อาจารย์เปลี่ยนจิตใจกลับมานะครับ 카쿤캅 ขอบคุณครับขอบคุณครับ 그러면서 형제자매들이 이거 비행기표 값에 이거 보태세요. แล้วเบอร์ซิสเตอร์ก็นี่นะครับค่าตั๋วเอาไปบวกค่าตั๋วเครื่องบินแล้วกันนะครับ 저는 제가 형제자매들을 인도하는 목회자라고 생각을 했는데 ผมเคยคิดว่าผมเป็นผู้นำที่นำเบอร์ซิสเตอร์ 그분들이 저를 걱정해주고 저를 위해 기도해 주시더라고요. แต่พวกเขากังวลถึงตัวผมและอธิษฐานเพื่อผมครับ 그래 갑자기 그날 광고를 했는데 미국 가는 비행기표가 다 돼버렸어요. วันนั้นผมประกาศไปอยู่ดีได้ค่าตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาเฉยเลยครับ 꼭 미국에 가서 이번에 마음 바꾸고 새 힘 얻어서 오세요. อาจารย์ไปอเมริกาครั้งนี้แล้วต้องได้รับจิตใจใหม่กลับมากำลังใหม่เปลี่ยนจิตใจกลับมานะครับ 그렇게 우리 부부는 미국 뉴욕으로 가게 되었어요. แล้วคู่สามีภรรยาเราก็เลยได้ไปที่นิวยอร์กแบบนั้น 처음에 ค 내 รับ 아내는 난 안 가. ตอนแรกภรรยาผมก็พูดว่าฉันไม่ไป 내가 이런 마음으로 어디를 가? 몸도 아파서 나는 따라갈 수도 없어. ด้วยจิตใจแบบนี้ของฉันจะไปไหนได้แล้วร่างกายของฉันก็ป่วยจะไปไหนได้เรา 안 간다니까 안 간다니까. บอกว่าไม่ไปไงไม่ไป 갑자기 딱 생각해 보더니 แล้วพออยู่ดีมาดู 갈게. โอเคไปก็ได้ 우리가 신혼여행도 가본 적이 없는데 เพราะขนาดฮันนีมูนเรายังไม่เคยไปเลย
이번에 우리가 이혼 여행을 가자. งั้นเราไปเหมือนทริปหย่ากันเถอะอะไรประมาณนี้ครับ 이혼 여행이다. เป็นการท่องเที่ยวหย่าร้างอะไรประมาณ 이번 นี้ครับ 여행 갔다 와서 우리 찢어지자. ไปเดินทางครั้งนี้กลับมาแล้วเราแยกทางกันเถอะ 아무튼 가자. ยังไงก็ตามไปกันเถอะ 그래 이제 미국으로 갔어요. แล้วก็ไปที่อเมริกา 그래 이제 뉴욕에 갔는데 แล้วก็ไปถึงที่อเมริกา 목사님 우리를 보더니 어서 오게 하고 되게 반가워하시는 พออา 거예요. จารย์เจอพวกเราก็ยินดีมากเลยกับพวกเราครับโอ้ยมายินดีมากเลย 그러더니 미국 교회 목사님이 저한테 신 목사님 이번 수양회 때 복음반 강사가 좀 되어주세요 그러더라고. แล้วอาจารย์ที่อเมริกาก็บอกกับผมว่าอ๋ออาจารย์ชิมครั้งนี้มาเป็นผู้นำห้องข่าวประเสริฐให้กับพวกเราหน่อย 아니 사실 제가요 복음반 강사를 할 그런 사람이 지금 못 돼요. อ๋ออาจารย์ครับความจริงผมเนี่ยเป็นคนที่นำห้องข่าวประเสริฐอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอ 우리 กครับ 지금 시험 들어가지고 사역을 하니 많이 그러다가 이제 이렇게 교제 받으러 온 거거든요. ตอนนี้ที่ความจริงแล้วพวกเราเนี่ยถูกทดลองและกำลังจะอยู่ในสภาพที่จะเป็นผู้รับใช้แหละไม่เป็นแหละอยู่ในสภาพ 복음반 นี้ 강사 우리 하면 안 돼요 쟤는. พวกเราเนี่ยคือเป็นผู้นำห้องข่าวประเสริฐไม่ได้หรอกครับ 괜찮아요. 복음반 강사 하세요. 말씀 อ๋อ 전하세요. ไม่เป็นไรครับเป็นคนสอนห้องข่าวประเสริฐนี่แหละครับสอนพระคำเถอะครับ 그래 이제 복음반 말씀 전하러 복음반에 갔는데 이제 새로 오신 분들이 많이 있잖아요. แล้วก็ไปในห้องข่าวประเสริฐครับพอเข้าไปในห้องก็จะมีคนใหม่นั่งอยู่กันเยอะเลยใช่ไหมค 그 รับ 제가 어떻게 여기 오게 됐는지 고백부터 시작을 했어요. ผมก็เริ่มสารภาพก่อนเลยครับว่าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง 여러분 사실 제가 좀 이렇게 믿음이 충만한 목사가 아닙니다. ความจริงแล้วผมไม่ได้เป็นอาจารย์ที่มีความเชื่ออะไรอย่างนั้นครับ 여러분에게 불행인지 뭐 다행인지 모르겠지만 ไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับทุกท่านนะครับ 지금 저는 사역을 하냐 마냐 그 기로에 서 있습니다. ตอนนี้ผมอยู่ตรงทางแยกระหว่างจะเป็นผู้รับใช้หรือไม่เป็นครับ 그래 지금 내 안에 너무 어려워하고 있고 และตอนนี้ภรรยาของผมก็กำลังอยู่ในสภาพที่ 제가 ลำบากมาก 그 이야기를 다 복음반에 오신 분들에게 이야기했어요. แล้วผมก็พูดเรื่องนี้กับผู้ที่มาห้องข่าวประเสริฐครับ 그러니까 그 참가자들이 목사님 걱정하지 마세요. 우리가 기도해 드릴게요. แล้วผู้เข้าร่วมก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยพวกเราอธิษฐานให้ 우리가 알아서 다 구원 받을 테니까 저기 사모님하고 두 분만 좀 마음에 힘을 얻으세요. 그러더라고. แล้วพวกเขาก็พูดว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปได้รับการชำระบาปกันเองเดี๋ยวพวกอาจารย์เนี่ยไปหาสวรรค์เยมแล้วก็ไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนนะอาจารย์ 카쿤캅 อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ 그냥 감사합니다. ก็พูดว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ 그래 이제 그분들이 저를 걱정해주고 염려해주시고 기도해주신다 그러더라고. พวกเขาก็มากังวลและเป็นห่วงผมและอธิษฐานเพื่อผมครับ 네, 그렇게 이제 뉴욕 수양회가 끝나고 IT로 가는 일정까지 따라가는 거예요. แล้วงานอบรมนิวยอร์กก็จบไปแล้วก็เดินทางตามไปถึงที่เฮติ 이제 IT로 가는 비행기는 조그만한 그런 비행기인데 แต่เครื่องบินที่จะบินไปที่เฮติเนี่ยมันจะเป็นเครื่องบินลำเล็กๆครับ 목사님은 맨 앞자리에 이렇게 조금 넓은 자리에 앉아 계셨어요. อาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงข้างหน้าสุดที่มันกว้างกว่าที่อื่นนิดหนึ่งครับ 저희는 뒤에 앉았는데 제 아내는 저쪽 쳐다보고 나는 이쪽 쳐다보고 แล้วพวกเราก็นั่งข้างหลังภรรยาผมก็มองฝั่งโน้นผมก็มองฝั่งนี้ 그래서 아내는 창밖을 보면 한숨을 푹 한숨을 쉬더라고요. ภรรยาผมก็มองออกไปตรงนอกหน้าต่างแล้วถอนหายใจอย่างเดียวครับ 근데 갑자기 제 아내가 나한테 여보 내가 할 말이 있어. แล้วอยู่ดีภรรยาผมก็หันมามองที่ผมแล้วบอกว่าคุณฉันมีอะไรจะพูด 그래 내가 사역은 안 해도 신앙은 해야 되는 거잖아. ใช่ถึงฉันจะไม่รับใช้พระเจ้าแต่ก็ต้องใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณใช่ไหม 그래 맞지. ใช่ก็ถูกนะถูก 그럼 내가 사역은 안 하더라도 박 목사님한테 가가지고 신앙이 뭔지 좀 내가 물어보고 배워서 올게. งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาอาจารย์พาร์คแล้วไม่พูดถึงเรื่องการรับใช้พระเจ้าแต่จะถามถึงเรื่องการใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณว่ามันคืออะไรกันแน่ 그러더니 갑자기 벌떡 일나더니 앞자리로 목사님을 향해 막 가는 거예요. แล้วอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาจากที่แล้วอยู่ดีก็เดินไปข้างหน้าก็ไปหาอาจารย์ครับ 야 조금 전까지 목사님이 이리 오면 이리 도망가고 목사님이 저리 가면 이쪽으로 도망가던 아내였는데 ความจริงภรรยาผมเนี่ยคือก็พออาจารย์มาฝั่งนี้ก็จะหนีไปฝั่งโน้นพออาจารย์มาฝั่งโน้นก็จะหนีไปฝั่งนี้มันเป็น 갑자기 สภาพแบบนั้นครับ 벌떡 일나더니 신앙을 배워야지 하면서 목사님께 막 걸어가는 거예요. แต่อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าต้องเรียนรู้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณใช่ไหมแล้วเดินไปหาอาจารย์เฉยเลยครับ 진짜 막 하나님의 천사가 야야야야야야야 목사님께 가 이러는 것 같았어. มันเหมือนทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยบอกว่าเอ้ยนี่เธอไปหาอาจารย์นะไปเหมือนประมาณนั้นเลยครับ 좀 있다가 이제 목사님이 같이 제 아내랑 내 자리로 오셨어요. แล้วอยู่ดีอาจารย์ก็มาเดินมากับภรรยาผมมาตรงที่ผมนั่ง 거긴 빈 자리가 없으니까 이제 상담이 안 되잖아요. เพราะตรงนั้นไม่มีที่ว่างครับมันคุยกันไม่ได้ถูกไหมครับ 목사님 저를 이리로
อาจารย์ก็มองมาที่ผมแล้วก็ลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิลุกขึ้น 그리고 목사님이 내 자리에 앉으셔가지고 제 집사람에게 성경을 펴고 계속 교제하시는 거예요. แล้วอาจารย์ก็มานั่งที่ผมแล้วก็คุยพระคัมภีร์พระคำกับภรรยาผมครับ 저는 이제 목사님 자리에 가가지고 넓은 자리에서 아 참 편다 하고 목사님 자리에 앉았어요. แล้วผมก็ไปนั่งที่ตรงที่นั่งอาจารย์ใช่ไหมครับโอ้ยที่มันกว้างดีโอ้ยสบายก็นั่งอยู่แบบนั้นครับ 야, 하나님 우리 안에 마음 좀 바꿔주세요. 잠이 들어서 너무 자리가 편해가지고 แล้วผมก็อธิษฐานใช่ไหมครับพระเจ้าช่วยจิตใจของภรรยาผมด้วยแล้วก็ขอพี่เพราะว่าที่นั่งมาสบายมากครับ 커피 하고 내가 자고 ผ 있었어요. มก็กำลังนอนหลับอยู่ครับ 근데 내가 이렇게 자고 있는데 목사님이 오셔가지고 한참 만에 신영지 일어나. แล้วอาจารย์ก็มาที่ผมนั่งอยู่ครับแล้วอาจารย์ก็มาบัตเตอร์ชิมตื่นได้แล้วตื่น 자네 자리로 가. กลับไปที่ของเธอ 내가 자네 그 김자매 교제 좀 했네. ฉันได้คุยสามีธรรมกับซิสเตอร์คิมแล้วนะ 목사님 감사합니다. ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ 그리고 제가 제 자리로 돌아왔는데 แล้วผมก็กลับมาที่ของผม 제 아내가 막 울면서 여보 가끔 가. แล้วภรรยาผมก็ร้องไห้อยู่ครับ แล้วก็บอกว่าคุณขอบคุณ 가끔 하고 너무너무 감사하다고 그러는 거예요. แล้วเขาก็พูดว่าขอบคุณมากครับ 목사님하고 그 비행기 타고 저 구름 위에서 상담을 나누었는데 ก็ได้คุยสามีธรรมกับอาจารย์บนเมฆใช่ไหมครับ 목사님이 이런저런 얘기를 하시다가 로마서 11장 말씀을 전해주신 거예요. อาจารย์ก็พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ได้เปิดในพระคัมภีร์โรมบทที่11ครับ 로마서 11장 32절이었는데요. เป็นในบทที่11ข้อที่32นะครับ 로마서 11장 32절의 말씀이 제 안에 마음에 들어온 거예요. แล้วในพระคัมภีร์โรมบทที่11ข้อที่32นี้ได้เข้ามาในใจของภรรยาผมครับ 하나님이 모든 사람을 순종치 아니하는 가운데 가두어 두심은 모든 사람에게 긍휼을 베풀려 하심이로다. เพราะว่าพระเจ้าทรงปล่อยให้คนทุกคนอยู่ในฐานะที่ไม่เชื่อฟังเพื่อพระองค์จะได้ทรงพระกรุณาแก่เขาทั้งหลายทุกคน 그날 목사님과 자네가 그 높은 하늘 위에서 비행기 안에서 말씀의 교제를 나누면서 제 아내가 마음이 다 풀려버렸어요. วันนั้นครับภรรยาของผมและอาจารย์เนี่ยกำลังนั่งสามัคคีธรรมบนท้องฟ้าบนเครื่องบินบนเมฆตรงนั้น แล้วกำลังคุยกับอาจารย์แล้วจิตใจของภรรยาผมก็คลายหมดเลยครับ 내 아내는 나는 하나님을 섬길 수 없어. ภรรยาของผมมีจิตใจว่าฉันรับใช้พระเจ้าไม่ได้หรอก 나는 복음을 이해할 수도 없는 사람이야. ฉันเป็นคนที่ทำเพื่อข่าวประเสริฐก็ไม่ได้ 이런 상태로 내가 어떻게 목회자가 계속 목회를 할 수 있겠어. ในสภาพแบบนี้ฉันจะเป็นผู้รับใช้ได้ยังไง 이렇게 힘들게 어렵게 하는 것보다 차라리 내가 안 하는 게 하나님을 돕는 거야. ทำแบบยากลำบากแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีเนี่ยแล้วไม่ทำเลยเนี่ยมันเป็นการช่วยพระเจ้าซะมากกว่า 내 안에 하나님을 향한 불만도 많고 ทั้งในตัวฉันก็มีคำบ่นกับพระเจ้าก็เยอะ 때로 교회와 종들 앞에도 마음에 정말 불만이 있고 마음이 너무 힘들고 แล้วก็มีคำบ่นกับผู้รับใช้คนอื่นๆกับคริสตจักรก็มีและรู้สึกเหนื่อยใจด้วย 이제 몸마저 이렇게 아파서 내가 더 이상은 못하겠어. และตอนนี้ร่างกายก็ป่วยด้วยฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว 난 안 돼. 나는 못해. เพราะฉันทำไม่ได้หรอกมันไม่ได้ 그런데 그날 목사님과 말씀을 나누면서 하나님이 나를 순종치 아니하는 가운데 가두어 두셨다는 사실을 알게 되었어요. แต่วันนั้นได้คุยกับอาจารย์แล้วได้ค้นพบความจริงว่าพระเจ้าปล่อยให้อยู่ในฐานะที่ไม่เชื่อฟังครับ 하나님 이런 나를 알고 계시는구나. พระเจ้ารู้ว่าฉันจะเป็นอย่างนี้ 하나님 나를 이 가운데 나를 가두어 두셨구나. พระเจ้าทรงขังฉันไว้อยู่ในสภาพนี้ 그리고 내가 잘하기를 바라는 게 아니라 하나님의 긍휼을 내게 입혀 주시려고 하신 거구나. และพระเจ้าไม่ต้องการให้ฉันดีขึ้นหรือเก่งขึ้น แต่พระเจ้าต้องการที่จะให้พระคุณกับฉันนี่เอง 그 전에는 제 안에 마음속에 불순종하는 자기의 모습만 바라보고 있었는데 ก่อนหน้านี้ภรรยาผมเนี่ยมองแต่สภาพของตัวเองที่ไม่เชื่อฟังครับ 하나님의 긍휼을 그 마음속에 보게 된 거예요. แต่วันนั้นได้เห็นพระกรุณาในใจครับ 그때부터 우리 여행은 정말 신혼여행처럼 즐거웠거든요. ตั้งแต่วันนั้นการเดินทางของเราเนี่ยก็
กลับกลายเป็นการเดินทางที่ดีมากเหมือนฮันนีมูนครับ 목사님이 그 긴 거리 이동할 때마다 공항에서 우리를 가운데 앉혀놓고 막 그라시아스들이 막 우리 앞에서 바이올린을 연주하고 첼로를 연주하고 노래를 부르고 우리를 그 가운데 세워놓고 함께 기뻐하고 즐기게 해주셨어요. อาจารย์เนี่ยก็ให้พวกเราคู่สามีภรรยานั่งอยู่ตรงกลางในสนามบินเองก็เหมือนกันครับให้กราเชียสเนี่ยมาบรรเลงเพลงมาร้องเพลงแล้วก็อยู่กันแล้วอาจารย์ก็ดีใจมากครับ 정말 IT의 그 지진으로 고통받고 있던 수많은 사람들에게 목사님은 그라시아스의 노래를 들려주고 복음의 말씀으로 그들을 이끌고 위로하셨어요. แล้วที่เฮตินั้นที่ได้ล้มไปด้วยแผ่นดินไหวเนี่ยอาจารย์ก็ได้ให้ความเป็นปีและความหวังด้วยกราเชียสและด้วยพระคำและจงนำคนที่เฮติครับ IT의 지진으로 수만 명이 죽은 지 1년도 채 되지 않았을 때였거든요. ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินไหวแล้วที่เฮติได้ไม่ถึงปีครับ 이어서 도미니카로 또 날아가서 힘있게 또 목사님 말씀을 전했고 우리는 그 가운데 함께 했어요. แล้วก็ต่อมาก็บินไปที่โดมินิกันแล้วก็อาจารย์ก็สอนพระคำอย่างมีกำลังแล้วก็ไปร่วมที่นั่นด้วย 하나님 내게 담대하라고 이야기하셨는데 พระเจ้าได้บอกกับผมว่าให้กล้าหาญ 담대함을 버리지 말라. อย่าทิ้งความกล้าหาญนี้ 이것이 큰 상을 얻느니라. แล้วสิ่งนี้จะทำให้เกิดบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ 제가 아프리카 짐바브웨에 이렇게 있는 동안 목사님이 3번이나 짐바브웨를 오셨어요. ในช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่ซิมบับเวอาจารย์ได้มาเยี่ยมตั้ง3 ครั้งครับ 가장 최근에 오신 게 2023년이었는데요. ล่าสุดที่อาจารย์มาคือปี 2023 ครับ 갑자기 이제 목사님이 남부 아프리카 여러 나라의 방문 계획을 이제 세우셨어요. อยู่ดีอาจารย์ก็ตั้งแผนการที่จะเยี่ยมเยียนทางประเทศทางใต้ของแอฟริกา 이제 목사님이 오신다는 게 너무나 반가우면서도 이제 막 어떤 준비를 해야 될지 굉장히 좀 이렇게 또 분주해지기 시작을 했습니다. พอได้ยินว่าอาจารย์จะมาเนี่ยก็รู้สึกยินดีมากแล้วก็มีความรู้สึกที่ก็จะต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับเตรียมแล้วก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นครับ 야, 이제 목사님이 곧 오시는데 목사님과 함께 큰 일을 하고 싶은 그런 마음이 있지요. เดี๋ยวไม่นานอาจารย์จะมา แต่ก็มีจิตใจที่อยากจะจัดงานใหญ่กับอาจารย์ครับ 근데 그때 내가 생각하고 준비했던 일들이 다 하나하나 캔슬이 되는 거예요. แต่เมื่อตอนนั้นสิ่งที่ผมเตรียมไว้เนี่ยคือมันถูกยกเลิกไปทีละอย่างครับ 뭐 대통령하고의 면담도 뜻대로 되지 않고 ไม่ว่าจะการพบปะกับประธานาธิบดีก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิด 또 ไว้ 아주 큰 CLF를 준비하려고 해도 다음 일정 교회하고 시간이 부딪히면서 결국 우리가 못하게 되었어요. แล้วกำลังตั้งแผนการจะจัด CLF อย่างใหญ่มากครับแต่มันชะตามันไปชนกับคริสตจักรถัดไปก็เลยจนไม่สามารถจัดได้ต้องยกเลิก 목사님이 짐바브웨에 계시는 그 짧은 시간 동안 정말 하고 싶었던 일들이 있었지만 하나도 된 게 없었어요. มีสิ่งที่อยากจะทำมากในช่วงเวลาสั้นๆที่อาจารย์มาที่ซิมบับเวแต่มันไม่ได้เลยสักอย่างครับ 그래 이제 평소 IYF를 좋아하는 정치인들 또 목회자들 좀 이렇게 모아서 저녁에 작은 모임을 하나 갖긴 했는데 ก็ได้มีประชุมเล็กๆกับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือศิษยาภิบาลที่ชอบ IWF ก็จริงครับตอนเย็น 대신 제 마음도 편치 않았고 좀 부끄럽고 죄송했어요. แต่จิตใจของผมก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอายและรู้สึกขอโทษด้วยครับ 바로 이제 그 다음 날 아침 일찍 목사님은 다음 나라로 이제 가셔야 했는데요. ในเช้าวันถัดมาตั้งแต่เช้าเลยครับอาจารย์ต้องเดินทางไปประเทศถัดไป 새벽 3시쯤 됐는데 목사님이 우리를 다 이렇게 깨우셨어요. ประมาณตี 3ครับอยู่ดีอาจารย์ก็ปลุกพวกเราทั้งหมดครับ 야, 우리 같이 기도회를 좀 하자. เรามาอธิษฐานร่วมกันเถอะ 근데 목사님이 저를 딱 보시면서 이야기하지. 심영재, 자네 사역하는 게 힘들지? แล้วอาจารย์ก็มองมาที่ผมแล้วก็พูดว่านี่บัตเตอร์ชิมเธอรับใช้พระเจ้าเหนื่อยใช่ไหม 저 목사님 뭐 힘든 건 사실이지만 하나님의 은혜로 이렇게 또 하고 있습니다. อาจารย์ครับเหนื่อยมันก็เป็นความจริงครับ แต่ผมก็กำลังก็รับใช้พระเจ้าด้วยพระคุณพระเจ้าอยู่ 이제 ครับ 살짝 넘어가려고 하는데 แล้วกำลังจะให้มันผ่านไปแบบนี้ครับ 목사님이 그게 아니고 자네 바른 대로 말해. 자네 사역이 잘 안 되지? แต่อาจารย์ก็พูดกับผมต่อครับว่าเธอพูดตามตรงกับฉันมาเลยนะ ที่เธอกำลังรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามใจของเธอใช่ไหม 자네 요즘 몇 명이나 교회에 모이나? ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ที่โบสถ์ของเธอกี่คน
그 제가 짧은 시간에 근간에 제일 많이 왔을 때가 몇 명이지? ผมก็คิดครับช่วงนี้ที่คนมาเยอะสุดประมาณกี่คนนะ 그래, 하나 둘 그럼 70명 그랬어요. แล้วก็บอกอาจารย์70ครับ 그러니까 목사님 거짓말하지 말고 똑바로 말해. นี่อาจารย์ก็พูดครับนี่อย่าโกหกเธอพูดมาตามตรงเลย 50명 ครับ50 คน 아마 목사님이 계속 물어봤으면 자꾸 줄었을 거예요. ถ้าอาจารย์ถามต่อคงจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ 갑자기 목사님이 자네 사역 안 되지? แล้วอาจารย์ก็พูดครับเธอรับใช้พระเจ้าไม่ค่อยได้ใช่ไหม 그래 그동안 막 서럽고 힘들었던 그 감정이 저도 막 폭발해 버렸어요. แล้วจิตใจของผมที่รู้สึกน้อยใจแล้วก็ที่รู้สึกเหนื่อยเนี่ยมันระเบิดออกมาครับ 목사님 솔직히 말해서 너무 어려워요. อาจารย์ถ้าพูดตามความจริงผมเหนื่อยมากอาจารย์ 아프리카라고 해서 사람이 그렇게 많이 쉽게 오는 게 아니에요. ถึงแม้ว่าจะเป็นแอฟริกาแต่ไม่ใช่ว่าเป็นแอฟริกาก็จริงไม่ใช่คนจะเข้ามาที่โบสถ์ง่ายๆครับ 막 그동안 내가 막 선교한다고 막 뛰어다니면서 힘들고 어려웠던 막 그런 서러움이 막 내 마음에 올라오는 거예요. มันมีความน้อยใจที่ผมวิ่งไปโน่นไปวิ่งไปที่ทำงานโน่นนี่นั่นมีความน้อยใจมันก็ผุดขึ้นมาแล้วระเบิดออกมาครับ 솔직히 목사님 너무 어려워요. 어떻게 해야 될지 잘 모르겠어요. อาจารย์ก็ความจริงผมเหนื่อยมากเลยก็ผมไม่รู้จะต้องทำยังไงครับอาจารย์ 근데 목사님이 저를 딱 보시면서 다시 이야기하시는 거예요. แล้วอาจารย์ก็มองมาที่ผมแล้วพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 자네 내 말 잘 들어. เธอตั้งใจฟังฉันนะ 자네 사역 잘 안 되지. เธอรับใช้พระเจ้าไม่ค่อยได้ใช่ไหม 자네는 말도 잘 못하지. แล้วเธอก็พูดไม่ค่อยได้ใช่ไหม 그럴수록에 떠들어. ยิ่งเป็นอย่างนั้นยิ่งตะโกนพูด 그럴수록에 자꾸 입을 열어가지고 떠들어야 돼. ยิ่งเป็นอย่างนั้นต้องยิ่งเปิดปากมากขึ้นแล้วก็พูดตะโกนออกไปอีก 그리고 말이야 แล้วก็ 무슨 일이든 과감하게 해. อะไรก็ตามต้องทำด้วยความกล้าหาญ 과감하게 해. ทำอย่างกล้าหาญไปเลย 예, 목사님 알겠습니다. ครับอาจารย์เข้าใจแล้วครับ 그날 목사님이 이제 공항으로 이제 비행기 타러 이제 가시는 거예요. แล้วอาจารย์วันนั้นก็ต้องไปสนามบินเพื่อจะเดินทางนั่งเครื่องบินกลับไป 차 안에서 다시 목사님이 내 가까이 오시더니 귀에다 대고 너 내 말 잘 들어 과감하게 해 과감하게 해. ในรถเองครับอาจารย์ก็เข้ามาใกล้ผมแล้วก็พูดกับผมอีกครับว่านี่เธอได้ยินแล้วใช่ไหมเธอต้องทำด้วยความกล้าหาญความกล้าหาญนะ 예 목사님. ครับอาจารย์ครับ 그리고 이제 목사님은 다음 나라로 가셨어요. แล้วอาจารย์ก็ไปประเทศถัดไปครับ 이제 한국에서 오셨던 다른 도와주러 오셨던 목사님들도 다 돌아가시고 อาจารย์ที่มาจากเกาหลีที่มาช่วยงานหรือมาเนี่ยก็คือก็กลับไปกันหมดเหมือนกัน 근데 ค 저 รับ 혼자 이렇게 남아서 이제 일을 하는데 마음이 좀 이렇게 좀 우울했어요. ผมก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วกำลังทำงานจัดกำลังเรียบเรียงอยู่แล้วรู้สึกใจมันรู้สึกมันหดหู่มากเลยครับ 또 누군가를 만나러 시내를 가야 되는데 자동차에 기름마저 하나도 없었어요. แล้วจะต้องนั่งรถไปพบปะกับคนคนหนึ่งในตัวเมืองในรถไม่มีน้ำมันอีก 또 마음에서 막 형편이 보이는 거예요. และจิตใจก็เริ่มเห็นสถานการณ์ครับ 왜 이렇게 힘들고 어렵지 나는? ทำไมผมเนี่ยยากลำบากและเหนื่อยอยู่ตลอดเลยเนี่ย 이 상태에서 과감하게 하는 게 도대체 어떤 거야? ในสภาพแบบนี้ที่บอกว่าทำอย่างกล้าหาญมันคืออะไรกันแน่เนี่ย 목사님 과감하게 하라고 이야기하셨는데 อาจารย์ได้พูดกับผมว่าต้องทำด้วยความกล้า 과감하게 할 수 있는 일이 뭐야? ที่สามารถทำด้วยความกล้ามันคืออะไรกันแน่ 에이 모르겠다. 돈 없이 할 수 있는 게 뭐야? 하면서 무전전도 여행을 출발을 했어요. โอ้ยไม่รู้แหละที่อะไรที่มันทำได้โดยที่ไม่มีเงินคืออะไรก็เลยเริ่มต้นเดินทางบันเดสทริปครับ 여러분 아까 저 영상 보셨죠? ทุกท่านได้ดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมครับ 바깥에 청소하던 성교학교 형제 한 사람 야 우리 이리 와봐 형제. ก็จะมีบัตเตอร์คนหนึ่งที่กำลังกวาดอยู่ลานโบสถ์ครับผมก็ไปเรียกเขาบัตเตอร์มานี่หน่อย 야 우리 무전여행 가자. เราไปบันเดสทริปกันเถอะ 목사님 지금요? อาจารย์ตอนนี้เหรอครับ 그래 지금 ใช่ตอนนี้ 갑자기요? อยู่ดีทันทีเลยเหรอครับ 그래 무전여행 갑자기 가는 거야. ใช่บันเดสทริปต้องไปทันทีอย่างนี้ยแหละ 여러분 무전여행 가려고 하니까 돈 없어도 문제 안 되잖아요. 돈 없이 가는 게 무전여행이니까. บันเดสทริปครับมันเป็นการเดินทางที่ไม่ต้องใช้เงินครับก็เลยไม่มีเงินก็ไม่เป็นปัญหาครับ 자동차에 기름 없어도 문제 안 되잖아요. 자동차 타고 가는 게 아니니까. ไม่มีน้ำมันในรถก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะไม่ใช่นั่งรถไปครับ 그래 일주일을 멀리까지 가서 전도하고 그리고 일주일 만에 돌아왔어요. แล้วก็ไปที่ไกลใน1 อาทิตย์นั้นและกลับมาภายใน1 อาทิตย์ 얼마 뒤에 다시 무전여행을 또 떠났어요. แล้วไปได้ไม่นานก็เดินทางไปมันนี่เดสทริปอีกครั้งหนึ่งครับ 그리고 돌아온 다음에 또 일주일을 또 나갔어요. กลับมาแล้วก็ไปอีก1 อาทิตย์ครับ
한 번, 두 번, 세 번, 일주일씩 계속 전도 여행을 다니면서 복음을 전하는데 놀라운 건 제 마음이 막 소망을 놓고 내 마음이 행복해지는 거예요. พอไปครั้งหนึ่งสองครั้งไปเรื่อยๆสิ่งที่อัศจรรย์มากเลยก็คือในจิตใจของผมเนี่ยมันเกิดความหวังเกิดขึ้นมาครับ 여러분 어제도 말씀드렸지만 무전여행은 각본 없는 드라마다 그랬죠. เมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วเหมือนกันครับเมื่อวานได้พูดว่ามันนี่แหละซิปก็คือเป็นละครที่ไม่มีบท 여전히 부담스럽고 걱정이 되는데 출발하려면 ถ้าจะเริ่มต้นออกเดินทางนะครับมันก็ยังกังวลอยู่และหนักใจนะครับ 그런데 그 무전여행의 맛을 봤거든요. แต่ได้รู้ลิ้มรสของมันนี่แหละซิปไปแล้วครับ 제가 똠양꿍 맛을 본 것처럼 เหมือนกับที่ผมได้เคยลิ้มรสต้มยำกุ้ง 제 아내가 두리안 맛을 본 것처럼 เหมือนกับภรรยาของผมที่เคยได้ลิ้มรสทุเรียน 그 맛을 봐놓으니까 두려운 마음, 부담스러운 마음, 가기 싫은 이거를 뛰어넘을 수가 있었어요. เพราะเคยลิ้มรสครับก็เลยสามารถที่จะกระโดดก้าวข้ามไม่ว่าจะเป็นความหนักใจความกลัวเหล่านี้ไปได้ครับ 여러분 전도 여행을 마치고 집에 돌아오는데 그 마음의 상쾌함을 이루 말할 수가 없었어요. ตอนที่ไปมันนี่แหละซิปตอนเดินทางกลับมาถึงบ้านเนี่ยคือด้วยความฮึกเหิมนี้ไม่สามารถที่จะอธิบายด้วยปากได้ครับ 제가 제 자신에게 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจกับตัวผมมากเลยครับ 저 큰 길에서 교회까지 걸어오면서 길가에서 만나는 모든 사람에게 인사하고 있는 나를 봤어요. ผมได้เห็นตัวผมที่จากทางถนนใหญ่และเดินกำลังกลับมาถึงที่โบสถ์เนี่ยผมกำลังทักทายกับคนทุกคนเลยครับ 그 전에 그냥 차 타고 지나갈 때에는 야 요즘 동네에 도둑이 많다던데 저 사람 도둑 아니야? ก่อนหน้านี้นี่ที่นั่งรถไปเนี่ยก็จะได้ยินว่าเฮ้ยช่วงนี้ได้ข่าวว่าในหมู่บ้านเรามีขโมยเยอะนะคนนั้นขโมยหรือเปล่านะ 야 진짜 비틀거리는 저 사람 마약한 거 아니야? หรือคนนั้นที่ชอบเดินเซไปเซมาคนนั้นเสพยาหรือเปล่านะ 그러면서 그냥 지나쳤던 사람들인데 และเป็นผู้คนที่เคยผ่านไปแบบนั้นครับ 저 길을 배낭 메고 걸어오면서 마무카세 마스카라세 지리세 하고 그 나라 말로 막 내가 인사하고 있는 나를 봤어요. แต่เมื่อตอนที่ผมแบกเป้และกำลังเดินไปทักทายคาโมโมคาเซมาสคาราเซแล้วก็กำลังเห็นผมที่กำลังพูดคุยกับผู้คนครับ 마음이 너무너무 행복했어요. แล้วจิตใจของผมก็มีความสุขมากครับ 우리가 그 힘을 받아서 단기 선교사들하고 야 우리 뭐든지 해보자. พอเราได้รับกำลังนี้มาเนี่ยก็ได้บอกกับพวกมิชชันนารีชั่วคราวว่าเราทำทุกอย่างกันเถอะ 짐바브웨에 많은 행사들이 있는데 정부 행사들이 있는데요. ที่ซิมบับเวเองก็มีงานของรัฐบาลมากมายครับ 야 초청받지 않았지만 그냥 가보자. ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้รับการเชิญแต่เราลองไปกันเถอะ 여러분 우리는 이제 외국인이잖아요. คือเราเป็นคนต่างชาติถูกไหมครับ 그러니까 누구도 초청하지 않았지만 가서 맨 앞에 앉아버리면 그냥 거기가 내 자리가 돼요. คือถึงแม้จะไม่มีใครเชิญแต่ถ้าเราไปนั่งหน้าสุดเนี่ยที่นั่นจะเป็นที่นั่งเราครับ 나가라고 안 그래요. จะไม่มีใครบอกให้ออกไปครับ 그냥 맨 앞자리 가서 딱 앉아 있으면 아 이렇게 인사하고 그래요. พออยู่ดีไปนั่งข้างหน้าสุดอยู่ดีเขาก็จะมาทักทายสวัสดี 그리고 สวัสดี 우리 단기 선교사들이 이 나라 노래 잘 부르는데 한번 노래 부를 시간 한번 주세요. แล้วก็บอกพวกเขาครับอ๋อมิชชันนารีชั่วคราว GNC เราร้องเพลงเก่งมากเลยให้เวลากับเราร้องเพลงได้ไหม 그래 막 그 로컬 짐바브웨 언어로 노래를 부르면 사람들이 막 일어나 춤추고 난리가 나요. แล้วเมื่อร้องเพลงด้วยภาษาท้องถิ่นเนี่ยผู้คนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นใหญ่เลยครับ 우리 태국 형제자매님들 굉장히 점잖으세요. แต่อย่างไบเอสเตอร์ที่ประเทศไทยค่อนข้างจะเงียบสงบนิ่งใช่ไหมครับ 우리 짐바브웨에서 찬송가 부를 땐 일어나가지고 막 이러고 춤추고 노래 부르거든요. ที่ซิมบับเวตอนที่ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะทุกคนจะลุกขึ้นมาเต้นและร้องเพลงครับ 막 이러고 춤추고. เต้นอย่างนี้ด้วยครับ 여러분 한국 사람만큼이나 점잖으시네요. แต่ทุกท่านเหมือนคนเกาหลีเลยครับจะนิ่งสงบมากเลยครับ 그런데 막 가는 곳마다 하나님이 길을 여시는 거예요. แต่ทุกที่ที่ไปพระเจ้าทรงเปิดทางทั้งหมดเลยครับ 근데 4월 17일이 짐바브웨 독립 기념일인데요. แล้วเดือน4ครับวันที่17เนี่ยเป็นเหมือนวันที่ได้รับอิสรภาพ 야 독립 기념일 행사가 짐바브웨의 가장 큰 행사예요. แล้ววันที่ได้รับอิสรภาพที่ซิมบับเวเป็นงานใหญ่ที่สุดที่ในประเทศนั้นครับ 야 우리 거기 가자. เราไปที่นั่นกันเถอะ
근데 옆에서 아니요. 그 초청받지 못한 사람은요. 입장도 못 해요. แต่ก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาครับไม่ได้ครับถ้าเราไม่ได้รับการเชิญเนี่ยเข้าแม้แต่จะเข้ายังเข้าไม่ได้เลยครับ 초청장 없이는 갈 수 없는 행사예요. เป็นงานที่ถ้าไม่มีใบเชิญเนี่ยเข้าไม่ได้หรอก 그래 우리가 갈까 말까 갈까 말까 갈까 말까 그래요. เราก็กังวลครับไปดีหรือไม่ไปดีหรือไม่ 근데 목사님이 과감하게 해라 그랬거든. แต่อาจารย์ได้พูดว่าทำด้วยความกล้า 가자. งั้นไปกันเถอะ 자동차에 기름이 없는 거예요. แล้วรถไม่มีน้ำมัน 야 이거 어떻게 하지? ทำไงดี 단기 선교사들이 선교사님 솔직히 우리가 숨겨둔 돈이 좀 있거든요. พวกเจนซีก็มาพูดครับความจริงมีเงินที่เราซ่อนไว้ครับอาจารย์ 그거 모아가지고 기름값 해가지고 슝. เราก็เลยรวบรวมแล้วก็ใช้เป็นท่านน้ำมันแล้วก็ไปกันครับ 그리고 우리가 프린트 카피 프린터기로 VIP 딱 카피해가지고 차에다가 딱 붙였어요. แล้วเราก็ปริ้นครับด้วยเครื่องปริ้นครับแล้วก็เขียนว่า VIP แล้วติดตรงบนรถ 내가 나를 VIP로 임명한다. ผมมอบหมายตัวเองว่าเป็น VIP VIP. 그래 차를 타고 딱 그 경찰들이 딱 잡는 거예요. แล้วพอนั่งรถไปตำรวจมาห้ามครับ 슉. โอ้ไปเลยครับ VIP. 슉. เฮ้ย VIP ไปเลยครับ 슉. 슉. ชุบชุบ 그렇지. 그래 다 통과하는 거예요. แล้วทุกคนก็ผ่านทุกด่านเลยครับ 근데 이제 문제는 이제 저 끝에 대통령 그 인근에 그 이제 그 좌석에 앉는 것은 이제 아주 그건 엄격해요. แต่ปัญหาคือถ้าจะนั่งตรงที่นั่งที่ใกล้ๆกับประธานาธิบดีเนี่ยคือจะเข้มงวดมากครับ 그 공항에 그 금속 탐지기 그런 걸 이제 딱 그 통과해야 되고 초청장 확인을 다 일일이 해야 되고 그래야 통과할 수 있는 거예요. คือเป็นที่ที่เหมือนประมาณสนามบินนะครับจะมีเครื่องตรวจพวกโลหะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเช็คใบเชิญอย่างละเอียดอะไรอย่างนี้ครับ 거기 내가 알고 있는 교육부 국장님도 못 들어가고 그 길에 서 있더라고요. แล้วคือรัฐมนตรีทางด้านการศึกษาเองยังเข้าไม่ได้ครับแล้วก็มายืนอยู่ตรงข้างหน้าตรงนั้นครับ 국장님 왜 거기 안 들어가고 서 계세요? แล้วผมก็รู้จักเขาแล้วผมก็เลยถามว่าอ้าวทำไมท่านรัฐมนตรีเข้าไปไม่ได้ 초청장을 เหรอ 내가 받았는데 집에 놔두고 왔다고 그래 못 들어간다고. อ๋อฉันรับใบเชิญมานะแต่ลืมไว้ที่บ้านฉันก็เลยไม่ได้เข้าไปไม่ได้ 야, 저 국장님이 초청장 없다고 하면 우리는 어떻게 들어가지? ขนาดเขาไม่มีใบเชิญยังเข้าไม่ได้แล้วเราจะเข้ากันยังไง 과감하게. โอเค ความกล้าด้วยความกล้า 목사님이 과감하게라고 했잖아. อาจารย์บอกว่าต้องทำด้วยความกล้าหาญ 그래 우리 단기 선교사들이 그 나라 현지 옷 아까 저 영상이나 저 보실 때 예쁜 그 나라 옷을 다 입고 갔어요. แล้วเหมือนกับที่เราได้ดูวิดีโอไปครับพวก GNC ก็จะสวมชุดประจำชาติแล้วก็สวมชุดที่สะอาดและสวยไป 제가 이야기했어요. 너네들은 최고로 예뻐. ผมก็เลยบอกพวกเขาว่าพวกเธอเนี่ยสวยที่สุดแล้ว 예쁜 줄 믿어. เชื่อว่าสวยนะ 믿어. เชื่อ 그래 저기 통과할 때 막 웃으면서 인사하면서 마스케라세이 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 하고 지나가. ตอนที่พวกเธอผ่านไปเนี่ยต้องยิ้มแย้มแล้วก็พูดด้วยนะมาสเคราเซมาสเคราเซแล้วยิ้มไปที่นั่นนะ 더 크게 웃어야 돼. ต้องยิ้มกว้างกว่านั้น 마스케라세이 มาสเคราเซ 그러면서 지나가. แล้วก็ผ่านไปเลย 초청장 보자는 말할 틈도 주지 마. อย่าให้ช่องว่างแม้แต่เขาจะพูดว่าใบเชิญล่ะ 그래 이제 시킨 대로 잘하잖아요. 단기 แล้วพวก GNC 선교사들이. ก็ทำตามที่พูดสั่งไปจะทำได้ดีมากเลยครับ 그래 우리 단기 선교사들이 예쁜 옷을 입고 막 이러면서 마스케라세이 하고 지나가니까 거기 경비원들이 하고 다 통과시켜준 거예요. แล้วพอ GNC เราก็มาสเคราเซแล้วเดินผ่านไปพวกยามก็โอ้โหแล้วก็เดินผ่านไปกันหมดเลยครับ 누구도 초청장 보여달라는 사람이 없었어요. ไม่มีใครขอดูใบเชิญเลยครับ 근데 문제는 나를 딱 잡더라고. แต่ปัญหาคือมาจับตัวผมครับ 당신 뭐야? คุณเป็นใคร 나는 저 사람들의 책임자라고. ผมเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบคนกลุ่มเหล่านี้ 허! 허! เฮ้เฮ้ 통과했어요. แล้วก็ผ่านไปครับ 그리고 이제 어디로 가야 되나 하고 서 있었는데 แล้วก็กำลังยืนอยู่ว่าจะไปไหนดี 그 귀빈석 그 자리로 우리를 안내하더라고요. ก็เชิญเราไปตรงที่นั่ง VIP ครับ 그 내가 이제 거기 이왕 앉는 김에 맨 앞자리에 탁 앉았어요. ไหนๆก็นั่งแล้วผมก็เลยนั่งหน้าสุดเลยครับ 제 아내한테 막 문자가 와. 여보 지금 당신 텔레비 나온다 그러더라고. มันจะแล้วก็มี
ข้อความมาจากภรรยาผมครับนี่คุณออกทีวีคุณออกทีวี 야, 지금 우리 텔레비 나온단다. เฮ้ยนี่เขาบอกว่าเราออกทีวี 텔레비 เขาอ 나온다. อกทีวี 그리고 야, 저기 저 공연하는 스테이지가 있는데 แล้วมันก็มีเวทีที่ทำการแสดง 야, 여기까지 왔는데 그냥 갈 수 없지. อันนี้ก็มาถึงนี่แล้วจะกลับไปตัวเปล่าก็ไม่ได้ 가서 우리 공연한다고 제안하자. ไปบอกเขานำเสนอเขาว่าเราจะทำการแสดง 아, 그 대통령 행사에 아무나 한다고 하는 게 아니래요. แต่เขาบอกว่างานที่มีประธานาธิบดีไม่ใช่ใครๆก็ขึ้นได้ครับ 근데 무조건 갔어요. แต่ยังไงก็ตามเราก็ไปครับ 근데 거기에 최고 책임자가 장관님이 한 분 계시는데 แล้วจะมีรัฐมนตรีที่เป็นคนสูงสุดที่รับผิดชอบครับ 그 장관님이 우리의 공연을 본 적이 있는 사람이에요. แล้วรัฐมนตรีคนนั้นเป็นคนที่เคยดูการแสดงของเราครับ 아, 쟤네들이라면 올려도 된다고. อ๋อถ้าพวกเขาพวกคนนี้เหรอขึ้นได้ 그래가지고 우리 이제 중국, 한국에서 온 단기 선교사들이 그 무대 위에서 수만 명 앞에서 노래를 그 나라 언어로 불렀거든요. แล้วเจนซีที่มาจากเกาหลีประเทศจีนแล้วเจนซีเนี่ยก็ได้ขึ้นบนเวทีนั้นแล้วร้องเพลงให้กับคนหลายหมื่นคนบนนั้น 그게 전국에 다 방송으로 나가고 신문에 나가고 그런 거예요. แล้วมันเป็นเวทีที่ออกไปทางสถานีโทรทัศน์และบนหนังสือพิมพ์ทุกที่ครับ 여러분 사실 1년 뒤에 다시 독립기념일 행사가 있었거든요. แล้ว1 ปีถัดมาหลังจากนั้นก็มีงานวันอิสรภาพครับ 그때는 대통령실로부터 공식 초청장이 대통령실로부터 우리에게 탁 왔어요. วันนั้นเนี่ยมีใบเชิญอย่างเป็นทางการมาจากทางรัฐมนตรีทำเนียบรัฐมนตรี 그때 그 ทำเนียบ 학생이 ประธานาธิบดีครับ 짐바브웨의 국가 내셔널 앤텀 국가를 무대 위에서 불러주시오. แล้วเขาก็เสนอมาว่าอยากจะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ร้องเพลงชาติบนเวที 여러분 짐바브웨 최고의 국가 행사에서 ในงานที่ใหญ่ที่สุดในซิม 그리고 บับเว 국민스코 단원들이 짐바브웨 대표 학생들과 함께 애국가 국가를 부르는 영예를 얻었어요. แล้วนักเรียนเจนซีของเราครับได้ร้องเพลงชาติกับนักเรียนคนอื่นๆในประเทศครับได้รับเกียรติที่สุดครับ 어쨌든 우리는 가는 곳마다 IOIF를 알리고 또 마인드 강연을 알리고 또 한국에서 하는 7월 월드 캠프를 소개하게 되었어요. ทุกที่ที่เราไปครับก็ได้แนะนำ IWF และแนะนำ World Camp ที่เกาหลีครับ 그러면서 지난 7월 월드 캠프 때에는 105명의 짐바브웨 귀빈들이 한국 월드 캠프에 참석을 하게 되었거든요. แล้วเมื่อปีที่ผ่านมาครับในเดือน 7 ก็ได้มีแขกผู้มีเกียรติประมาณ105 คนครับได้เข้าร่วม World Camp ที่เกาหลีครับ 정말 두 분의 장관님 มีรัฐมนตรี2 ท่าน 또 뭐 시장님들 แล้วก็มีทั้งผู้ว่า 또 여러 부시장들 แล้วก็ทั้งรองผู้ว่าที่มาก 또 มาย 그 외에 많은 그 공무원 간부님들 แล้วก็จะมีพวกรัฐมนตรีขอ 또 โทษนะครับคือ 짐바브웨를 대표하는 학생들 ข้าราชการชั้นสูงอีกมากมาย 그들이 전국에서 우리를 초청을 해서 마인드 강연을 해달라고 계속 부탁을 해와요. แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะเรียนเชิญพวกเรามาเรื่อยๆเขาว่าขอให้เราได้สอนมาชินิ่งกับพวกเขาด้วยเถอะ 그전에는 기름값이 없어가지고 우리가 어떻게 해야 되나 걱정하던 우리였는데 ก่อนหน้านี้เป็นพวกเราที่กำลังกังวลครับว่าพวกเราไม่มีค่าน้ำมันทำยังไงดี 그 도시에서 기름값 주고 호텔 주고 먹을 것 주고 강사비까지 주는 거예요. แต่ทางเมืองนั้นเนี่ยก็ได้ให้ทั้งค่าน้ำมันให้ทั้งที่พักให้ทั้งอาหารแล้วก็ต้องให้ทั้งค่าผู้บรรยายอีกครับ 요즘 부자라니까. ช่วงนี้ก็เลยเป็นคนรวยครับ 어? 아 차비가 없는데 어떻게 해야 돼? โอ้ยไม่มีค่ารถทำยังไงดี 어떻게 과감하게 하란 จะ 말이야? ทำด้วยความกล้ายังไงเนี่ย 에이 모르겠다. 무전 여행 가자. โอ้ยไม่รู้แหละไปมันนี่เลสทริปดีกว่า 목사님 과감하게 하라고 했는데 อาจารย์บอกให้ทำด้วยความกล้า 돈 없이 과감하게 할 수 있는 게 뭐가 있지? แต่มันมีอะไรนะที่ทำด้วยความกล้าโดยที่ไม่มีเงิน 아 그래 무전 여행은 돈 없어도 อ๋อ 되잖아. ใช่มันนี่เลสทริปมันไม่ต้องมีเงินนี่ 차에 기름이 없어도 괜찮잖아. ไม่ต้องมีน้ำมันในรถนี่ 그렇게 도망가듯이 떠난 여행이었는데 แล้วเป็นการเดินทางที่เดินทางไปด้วยเหมือนแทบจะหนีไปครับ 얼마 뒤에 하나님은 과감하게 하라는 그 말씀의 결과가 큰 상을 얻게 한다고 했는데 과연 큰 상을 베풀어
주신 거예요. พระเจ้าได้บอกว่าที่ทำด้วยความกล้านี้พระเจ้าจะให้บำเหน็จอันยิ่งใหญ่พระเจ้าก็ได้ให้บำเหน็จอันยิ่งใหญ่จริงๆครับ 그래 지금도 과감하게 소리 지르고 있잖아요. ตอนนี้ก็เลยกำลังตะโกนด้วยความกล้าอยู่ใช่ไหมครับ 하나님 앞에 이 말씀 안에서 산다는 게 너무나 감사하고요. รู้สึกขอบคุณมากเลยครับที่ใช้ชีวิตในพระค 내 양심 안에서 사는 게 ำ 아니고 ไม่ได้ใช้ชีวิตในจิตใต้สำนึกของตัวเอง 내 성격 안에서 사는 게 아니라 ไม่ได้ใช้ชีวิตในนิสัยของตัว 또 เอง 주어진 형편 안에서만 사는 게 아니라 แล้วก็ไม่ได้อาศัยในสถานการณ์ที่ได้วางไว้ 하나님의 말씀의 영역 안에서 우리가 살고 있다는 게 너무 감사하고 행복한 거예요. แต่การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของพระเจ้าอยู่ในพระคำนั้นเป็นสิ่งที่มีความสุขมากครับ 이제 중요한 것은 하나님 나에게 뭐라고 말씀하셨나 그거죠. สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือพระเจ้าตรัสกับเราว่าอะไรนั่นเองค 오늘 รับ 대단히 감사합니다. วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากนะครับ 기도하겠습니다. เดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานนะครับ 하나님 아버지 참 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 하나님 말씀을 통해 우리 죄가 사해진 것을 알게 되었습니다. เราได้รู้แล้วว่าบาปของเราได้รับการชำระล้างโดยพระค 죄만 씻어주신 게 아니라 ำไม่ได้ล้างเพียงแค่บาป 하나님 우리에게 슬픔도 제해 주셨고 พระเจ้าได้กำจัดทั้งความเศร้า 또 말씀으로 우리를 과감하게 담대하게 살게 하셨고 แล้วได้ทรงให้เราได้ใช้ชีวิตด้วยความกล้า 그리고 우리로 하늘의 상을 바라보며 살게 해주신 것을 참 และ 감사합니다. ขอบคุณมากเลยที่ให้เราได้ใช้ชีวิตโดยที่หวัง 이 รางวัลบ 타일랜드를 นสวรรค์ 축복해 주신 걸 참 감사하고 ขอบคุณพระองค์มากที่ได้อวยพรประเทศไท 정말 ย 이곳에 하나님의 종을 세워 주셨고 เราได้ตั้งผู้รับใช้ของพระเจ้าไว้ 또 그의 외침을 헛되지 않게 해서 많은 타일랜드 형제자매들 이곳에 모아주신 것을 감사합니다. แล้วขอบคุณที่ไม่ให้การตะโกนของเขานั้นไร้ประโยชน์ แต่ได้ให้ 정말 บรรดา 이 ซิสเตอร์มากมายมา 복음으로 ร 이 วมตัว 방콕을 덮고 타일랜드를 덮어서 ขอให้ได้ปกคลุมประเทศไทยด้วยข่าวประเสริฐด้วยพระ 정말 이 ข่าว 아름다운 나라 타일랜드에 많은 성도들이 일어나 복음을 섬기고 주님을 섬길 수 있게 축복해 주시기를 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้มีผู้คนมากมายมีเวลซิสเตอร์มากมายเกิดขึ้นที่จะมารับใช้พระเจ้าและอวยพ 주님 ร 앞에 감사를 드립니다. ขอบคุณพระองค์มากครับ 예수님의 이름으로 기도를 드립니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 감사합니다. ขอบคุณครับ